สวัสดีท่านผู้ชมนะครับยินดีต้อนรับสู่ Idea Group Channel ครับหัวข้อในวันนี้ของเราก็จะผิดแปลกไปจากเดิมนะครับเนื่องจากว่าทางผู้ใหญ่ของเรานะครับก็ได้ Request มาอยากจะให้ทำคลิปนะครับเพื่อเป็นวิทยาทานเกี่ยวกับการดูแลผู้ป่วยที่เป็นอัลไซเมอร์ครับซึ่งก็คืออาม่าของผมนั่นเองนะครับต่อจากนี้ 2-3 คลิปนะครับก็จะเป็นวิธีอธิบายนะครับแชร์เล่าประสบการณ์ว่าทางครอบครัวของเรานะครับมีการดูแลผู้สูงอายุซึ่งก็คืออาม่าของเรานี่เองนะครับปัจจุบันก็อายุก็14 ปีเป็นอัลไซเมอร์นะครับมาร่วม10 ปีครับปัจจุบันอยู่ในอัลไซเมอร์ขั้นสุดท้ายหรือระยะที่3เราก็จะมาแชร์ประสบการณ์ว่าเราดูแลท่านอย่างไรนะครับทำให้ท่านมีสุขภาพจิตที่แจ่มใสและสุขภาพดีและปัจจุบันซึ่งก็ยังแข็งแรงเดินได้เองอยู่นะครับก็หากท่านผู้ชมชอบคลิปของเรานะครับก็อย่าลืมกดไลค์แชร์ Subscribe นะครับซึ่งต่อจากนี้ 2-3 เอพิโซดก็จะเป็นเรื่องของการดูแลผู้ป่วยอัลไซเมอร์นั่นเองครับคลิปนี้ก็จะเป็นการเกริ่นถึงว่าโรคอัลไซเมอร์คืออะไรนะครับให้ท่านผู้ชมได้ทราบก่อนนะครับถ้าพร้อมแล้วเราก็ไปดูกันครับอัลไซเมอร์เป็นหนึ่งในโรคที่เกิดจากความเสื่อมถอยของการทำงานหรือโครงสร้างของเนื้อเยื่อของสมองครับซึ่งมักพบในผู้สูงอายุ โดยไม่ใช่ความเสื่อมตามธรรมชาติเพราะผู้สูงอายุไม่จำเป็นต้องเป็นโรคอัลไซเมอร์ทุกคนครับแต่เป็นความเสื่อมที่เกิดจากโปรตีนชนิดหนึ่งที่เรียกว่าเบต้าอะไมลอยด์ซึ่งเมื่อจับเข้ากับเซลล์สมองนะครับจะส่งผลให้เซลล์สมองนะครับเสื่อมและมีการฝ่อลงครับรวมถึงทำให้เกิดการสื่อสารระหว่างเซลล์สมองเสียหายจากการลดลงของสารอะซิติลโคลีนซึ่งเป็นสารสื่อประสาทที่ส่งผลโดยตรงกับเรื่องของความทรงจำ การสะสมของเบต้าอะไมลอยด์ส่งผลให้ประสิทธิภาพการทำงานของสมองค่อยๆลดลงนะครับเริ่มจากสมองส่วนฮิปโปแคมปัสที่มีบทบาทสำคัญในการจดจำข้อมูลใหม่ๆ เมื่อเซลล์สมองส่วนนี้ถูกทำลายไป ผู้ป่วยจะเริ่มมีอาการมีปัญหาดังด้านเรื่องของความจำนะครับโดยเฉพาะความจำระยะสั้น จากนั้นความเสียหายที่เกิดขึ้นนะครับจะแพร่กระจายไปสู่สมองส่วนอื่นๆนะครับและส่งผลต่อการเรียนรู้ความคิดภาษาและพฤติกรรมของผู้ป่วยครับ โดยระยะเวลาในการก่อโรคนะครับก็จะนานถึง 15-20 ปี กว่าจะแสดงอาการให้เห็นชัดนะครับ เดิมพบว่าคนที่มีอายุ 65 ขึ้นไป จะเป็นโรคสมองอัลไซเมอร์เนี่ยครับอยู่ที่ 10%ส่วนคนที่มีอายุ 85 ปีขึ้นไปนะครับมีโอกาสเป็นโรคสมองเสื่อมอัลไซเมอร์อยู่ที่ 40-50%ครับ และมีการศึกษาพบว่าโรคสมองเสื่อมอัลไซเมอร์จะมีอาการเริ่มต้นคือความจำถดถอยก่อนนะครับตั้งแต่อายุ 50 ปีขึ้นไป และพบว่าผู้ป่วยเกือบ 50 ล้านคนนะครับในเมืองไทยคาดว่าจะมีผู้ป่วยที่เป็นโรคอัลไซเมอร์เพิ่มขึ้นนะครับในช่วงระยะเวลา 10 ปีให้หลังนี้ อาการทั่วไปของโรคอัลไซเมอร์นะครับแบ่งคร่าวๆเป็น 3 ระยะนะครับได้แก่ระยะแรกผู้ป่วยจะมีความจำถดถอยจนตัวเองรู้สึกได้ชอบถามซ้ำพูดซ้ำๆในเรื่องเดิมครับสับสนทิศทางเริ่มเครียดอารมณ์เสียง่ายและซึมเศร้าง่ายแต่ยังสามารถสื่อสารและทำกิจวัตรประจำวันเองได้ครับระยะนี้เป็นระยะที่คนรอบข้างยังสามารถดูแลได้ครับระยะที่2หรือระยะกลาง ผู้ป่วยมีอาการชัดเจนขึ้น ความทรงจำจะแย่ลงอีกครับ ผู้ป่วยสามารถเดินออกจากบ้านไปโดยไม่มีจุดหมาย และพฤติกรรมผู้ป่วยก็เปลี่ยนไปมากครับ เช่น จากที่เคยเป็นคนใจเย็น ก็กลับกลายเป็นคนหงุดหงิดฉุนเฉียวและก้าวร้าว มีการพูดจาหยาบคาย หรือจากที่เป็นคนอารมณ์ร้อนก็จะกลับกลายเป็นคนที่เงียบขรึม และเมื่อเวลาผ่านไปครับผู้ป่วยจะเริ่มมีปัญหาในการใช้ชีวิตประจำวัน เช่น ไม่สามารถทำสิ่งต่างๆที่เคยทำเองได้ เช่น การชงกาแฟ ไม่สามารถใช้รีโมททีวีไม่สามารถใช้โทรศัพท์มือถือความคิดนะครับประสานงานได้ไม่ถูกต้องไม่สามารถอยู่ในโลกความเป็นจริงได้ครับเช่นคิดว่าจะมีคนมาฆ่ามีคนมาทำร้ายหรือมีคนมาขโมยของนะครับคิดว่าคู่สมรสนอกใจซึ่งเหล่านี้ล้วนเป็นอาการที่ยากต่อการดูแลและการเข้าสังคมของผู้ป่วยอัลไซเมอร์ครับระยะสุดท้ายครับผู้ป่วยจะมีอาการแย่ลงอย่างเห็นได้ชัดครับตอบสนองต่อสิ่งรอบข้างได้น้อยลง สุขภาพของผู้ป่วยก็จะทรุดโทรมลงนะครับคล้ายกับผู้ป่วยติดเตียงครับสามารถรับประทานอาหารได้น้อยการเคลื่อนไหวน้อยลงหรือไม่เคลื่อนไหวเลยช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ครับสมองเสื่อมเป็นวงกว้างไม่ค่อยพูดค่อยจานะครับภูมิคุ้มกันก็จะอ่อนแอมักนำไปสู่การติดเชื้อและเสียชีวิตในที่สุดครับโดยระยะเวลาทั้งหมดนะครับตั้งแต่แรกวินิจฉัยจนถึงเสียชีวิตนะครับเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ8-10 ปีครับ สิ่งที่ควรระวังนะครับสำหรับผู้ป่วยที่เป็นอัลไซเมอร์นะครับก็คือไม่ควรปล่อยให้ผู้สูงอายุนะครับอยู่กับบ้านเฉยๆควรจะหากิจกรรมทำนะครับให้ทำหรือชวนทำงานอดิเรกที่ผู้ป่วยชอบเพื่อให้ร่างกายสามารถเข้าสู่สภาวะสมดุลและกระตุ้นให้สมองเกิดการคิดและวางแผนตัดสินใจทำให้สมองแข็งแรงทำงานได้อย่างสมดุลครับ
ให้ผู้ป่วยนะครับได้มีการเข้าร่วมกิจกรรมทางสังคมที่มีปฏิสัมพันธ์กับผู้อื่นการเข้าร่วมกิจกรรมทางสังคมพบปะพูดคุยบ่อยๆนะครับให้ญาติพี่น้องมาเยี่ยมก็จะช่วยให้ผู้ป่วยนั้นมีจิตใจที่แจ่มใสและเบิกบานมากขึ้นครับอีกทั้งการทำกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับการเคลื่อนไหวนะครับการใช้มือใช้เท้าระบบประสาทสัมผัสทั้ง5เช่นการออกกำลังกายการเต้นแอโรบิกหรือโยคะนะครับเดินในที่ที่อากาศปลอดโปร่งการฟังเพลงร้องเพลงเต้นรำนะครับอย่างต่อเนื่องเป็นเวลา30นาทีต่อวันก็สามารถช่วยชะลอสภาวะผู้ป่วยที่เป็นอัลไซเมอร์ได้นะครับสำหรับวิธีการป้องกันนะครับสำหรับท่านผู้ชมที่มีผู้ป่วยเป็นอัลไซเมอร์อยู่ที่บ้านที่ต้องดูแลนะครับหากยังอยู่ในการขั้นต้นนะครับยังไม่มีระยะเวลาที่นานมากก็สามารถป้องกันและชะลอโรคนี้ได้นะครับจากการยกตัวอย่างเช่นการเล่นเกมฝึกสมองนะครับศึกษาเรียนรู้สิ่งใหม่ๆนะครับช่วยบริหารสมองครับผมการรักษาน้ำหนักตัวนะครับไม่ให้เกินมาตรฐานนะครับอันนี้ก็สำคัญเหมือนกันอย่าปล่อยให้หูของผู้ป่วยนะครับมีปัญหานะครับควรจะรีบรักษาครับยกตัวอย่างเช่นหูตึงหูเสียหรือการได้ยินที่ไม่ชัดเจนนะครับจะทำให้การรับรู้ต่างๆแย่ลงครับผมแล้วก็รักษาความดันโลหิตนะครับและระดับน้ำตาลของผู้ป่วยให้เป็นปกติครับให้ผู้ป่วยพักผ่อนและมีการกินอาหารที่เป็นประโยชน์แล้วก็เหล้ากับบุหรี่อันนี้ก็ทราบกันดีนะครับว่าเป็นปัจจัยที่ทำให้เกิดสภาวะสมองฝ่อสำหรับผู้สูงอายุแล้วก็ทั้งคนอายุน้อยด้วยจำกัดปริมาณนะครับการกินเค็มหวานมันอาหารรสจัดและอาหารแปรรูปครับหาเวลาไปพักร้อนไปเที่ยวนะครับพาผู้ป่วยไปพบปะโลกภายนอกมากครับก็จะช่วยให้ชะลออาการอัลไซเมอร์ได้แล้วก็ทั้งนี้นะครับหากมีอาการสุ่มเสี่ยงนะครับก็ให้รีบพบแพทย์เพื่อที่จะทำการรักษานะครับซึ่งณปัจจุบันก็ยังไม่มีตัวยานะครับที่จะรักษาโรคอัลไซเมอร์ให้หายขาดได้ครับทำได้แค่ชะลอโรคนะครับและสามารถให้ผู้ป่วยนะครับใช้ชีวิตได้เป็นปกติได้มากขึ้นเพียงเท่านี้ครับครับผมก็จบไปแล้วนะครับกับเบื้องต้นของโรคอัลไซเมอร์นะครับในคลิปถัดไปนะครับอีพิโซดหน้าเราก็จะพาไปดูว่าเวลาที่พวกเราพาอาม่านะครับของเราหรือผู้สูงอายุที่เป็นโรคอัลไซเมอร์ไปข้างนอกนะครับมีการเตรียมตัวมีการพาขึ้นรถมีเทคนิคอย่างไรบ้างอาทิตย์หน้าเราจะมาแชร์ประสบการณ์ให้ท่านผู้ชมได้ฟังกันนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนครับพบกันใน EP ถัดไปครับผมสวัสดีครับ